เบรกยอดสองพันกูคือมันเบรกไม่อยู่แล้วต้องหาช่องที่แบบว่ามันชนไข่ก็พอไม่ได้เร็วถ้าเดินเบียร์เย็นๆนะกึบใช่